หนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาก็คือการไลฟ์สดแสดงความคิดเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าการลงประชามติของสองขั้วแกนนำนะครับหนึ่งก็คือประธานกลุ่มมูลนิธิมวลมหาประชาชนคุณสุเทพเทือกสุบรรณส่วนอีกคนนึงก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ซึ่งคนหนึ่งไลฟ์อีกคนนึงก็จะไลฟ์ต่อเป็นอย่างนี้มาต่อเนื่อง 3-4 วันที่ผ่านมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้คุณสุเทพไลฟ์ก่อนนะครับโดยคุณสุเทพเนี่ยแพร่ภาพสดผ่าน Facebook แล้วก็พูดถึงกรณีที่กลุ่มกปปส.ออกมาชุมนุมต่อสู้เพื่อรักษาบ้านเมืองเนื่องจากว่าการเมืองสร้างปัญหาให้กับประเทศแล้วก็มีความขัดแย้งวุ่นวายเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าคุณสุเทพพูดไปได้เพียง3 นาทีกับอีก10 วินาทีก็เกิดสัญญาณขัดข้องไม่สามารถแพร่ภาพต่อไปได้แล้วก็ไม่สามารถเปิดดูย้อนหลังได้ด้วยจนในท้ายที่สุดมาแพร่ภาพอีกทีหนึ่งหรือว่ามาไลฟ์อีกทีหนึ่งก็5 โมงเย็นเลยประมาณ5 โมงครึ่งนะครับสัญญาณกลับมาอีกครั้งคราวนี้คุณสุเทพก็เลยพูดว่าถ้าเลือกตั้งแบบเดิมเนี่ยก็จะได้คนที่ไม่ดีเข้ามาบริหารประเทศแต่วันนี้สิ่งที่ประชาชนเรียกร้องกำลังเกิดผลร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีบทบัญญัติเรื่องการปฏิรูปการเมืองไว้ครบถ้วนทำอะไรต่อไปนี้รัฐบาลต้องฟังเสียงประชาชนการเลือกสสการคัดเลือกสวก็มีความเหมาะสมนะครับส่วนกกต.รัฐธรรมนูญก็ให้อำนาจไว้มากส่วนรัฐธรรมนูญบังคับให้รัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อประชาชนจะไปหากินกับงบประมาณแบบแต่ก่อนก็ไม่ได้แล้วคือโดยสรุปเนี่ยคุณสุเทพบอกว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นความพยายามที่จะทำให้การปฏิรูปการเมืองของประเทศเกิดขึ้นได้จริงก็คือเชียร์ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้พอหลังจากคุณสุเทพไลฟ์ไปนะครับแต่จริงๆแล้วระหว่างนั้นช่วงที่สัญญาณขาดหายไปคุณจตุพรก็ไลฟ์เวลาเดิมเลยคุณจตุพรจะมาบ่าย 2 โมงครึ่งนะครับซึ่งคุณจตุพรก็พูดว่าหากคุณสุเทพจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเพราะการชี้แจงรัฐธรรมนูญผ่านถ่ายทอดสดทาง Facebook เนี่ยก็ทำให้ประชาชนตื่นตัวมากขึ้นก็ถ้าสิ่งที่คุณสุเทพทำไม่มีความผิดก็เชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยไม่มีความผิดเพราะว่าก็ทำเหมือนกันคุณจตุพรบอกด้วยนะครับว่ากรณีที่คุณสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ระบุว่าคุณสุเทพอัดเทปไปแล้วมาออกอากาศสดซึ่งต่างจากตนเองที่ไลฟ์สดเลยแล้วจะมีโอกาสผิดพลาดหรือว่าเสี่ยงมากกว่าเนี่ยหลังจากนี้ตนก็จะระมัดระวังมากขึ้นแม้ว่าจะจัดรายการสดแต่จะไม่ชี้นำให้รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญอย่างเด็ดขาดคือคุณจตุพรบอกถ้าคุณสุเทพยังไลฟ์คุณจตุพรก็จะไลฟ์ถ้าคุณสุเทพเลิกก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่าตัวคุณจตุพรนั้นจะเลิกหรือไม่เลิกนะคะ